วัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับขอต้อนรับท่านเข้าสู่รายการเวทมนต์คาถาอักขระเลขยันต์ครับผมอยู่กับอาจารย์พายุจอมขมังเวทจากเมืองสุรินทร์นะครับตอนนี้ท่านกำลังสักอยู่ที่พันทิพย์พลาซ่าบางกะปิชั้นใต้ดินครับศาสตร์แห่งการสักยันต์นะครับจากการศึกษานะครับได้รับรู้มาจากตั้งแต่สมัยพระชัยวรมันนะครับสมัยที่ขอมรุ่งเรืองซึ่งก็เป็นบรรพบุรุษของเรานะครับผู้ชายทั่วไปนะครับในสมัยก่อนชายชาตรีต้องสักนะครับคือการบูชาครูการนำสิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้าในตัวในร่างกายของตัวเองนะครับลายที่ท่านกำลังเห็นนี่ครับก็เป็นลายเรียกว่าปู่สมิงพรายครับถ้าท่านสนใจนะครับก็อย่าลืมนะครับเปิดตั้งแต่ 9 โมงถึง1 ทุ่มนะครับชั้นใต้ดินพันทิพย์พลาซ่าบางกะปินะครับกรุงเทพพระมหานคร